ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาแชร์ข้อมูลเรื่องสายแลนนะครับสายแลนมีในตลาดเยอะมากมีหลายยี่ห้อมากๆยูกรีนเบซุสอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีสินค้าแบบ DIY ด้วยสามารถสั่งผลิตได้มียี่ห้อไทยด้วยยี่ห้อลิงก์ยี่ห้อแอมอะไรพวกนี้ครับมีเต็มไปหมดเลยถามว่าแบบไหนดีแล้วควรจะสั่งยังไงทางร้านไหนนะครับผมเอาข้อมูลที่ผมมีมาแชร์ให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้สายแลนปกติแล้วถ้าเกิดว่าต้องการใช้กับคอมกับสวิตช์พวกนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นสายตรงคลิปนี้จะมาพูดเรื่องสายตรงอย่างเดียวไม่มีสายครอสที่ใช้กับคอมนะครับสมัยโบราณจะมีสายครอสนะตัวนี้ขอข้ามนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาสายแลนคุณก็ต้องมองดูก่อนว่าคุณจะเดินสายแลนเองร้อยท่อจ้างช่างร้อยท่อหรือว่าจะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับถ้าเกิดซื้อมาใช้งานทั่วไปตามบ้านตามอะไรพวกนี้ที่ไม่ต้องร้อยท่อไม่ต้องสอดสายอะไรพวกเนี้ยซื้อมาก็ใช้เลยก็จะต้องเป็นสายสำเร็จนะครับสายสำเร็จพร้อมใช้เนี่ยมีเยอะมากในร้านค้าออนไลน์คุณสามารถสั่งซื้อได้เลยตามขนาดนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อยูกรีนตัวนี้เป็นยี่ห้อเวนตันนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อยูกรีนมีอีกหลายยี่ห้อแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการปรับขนาดเองเลือกขนาดถ้าเกิดไม่มีอยู่ในยี่ห้อต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งมันราคาแพงกว่านะเป็นแคท7แคท8อะไรก็ว่าไปนะครับเขาคงทำออกมาดีในรูปแบบหนึ่งแต่ว่ามันไม่สามารถเลือกขนาดได้ครบถ้วนนะครับผมก็แนะนำตัวนี้จะมี2ขนาดตัวนี้ผมใช้ Cat 5e จริงๆมี Cat 6ด้วยนะถ้าเกิดคุณต้องการใช้งานในโรงงานหรือในการเดินสายทั่วไปที่รู้สึกต้องการความแข็งแรงด้วยนะครับแนะนำเป็นสาย Cat 6ซึ่งปกติแล้วจ้างช่างเขาจะเดินสาย Cat 6ให้อยู่แล้วในปัจจุบัน Cat 5e เนี่ยเป็นพวกสายอ่อนๆพวกนี้ครับความเร็ว1กิกอะไรพวกนี้ได้นะครับ Cat 5e นะแต่ถ้าเป็น Cat 6เนี่ยเขารับมาตรฐานหลายๆอย่างอยู่แล้วอันนี้ผมขอข้ามบอกช่างเลยบอกว่าเอา Cat 6นะครับแคสซิกเขาก็จะเดินในระยะตามที่ต้องการถ้าเป็นการจ้างช่างจะรู้อยู่แล้วว่าเดินจากจุดไปจุดนะครับเดินจากบริเวณที่ติดตั้งฮับไปหาบริเวณที่เป็นคอมพิวเตอร์เต้ารับอะไรพวกนี้เขาจะจัดการให้เขาสามารถจัดหาให้เราได้นะครับแต่ตัวนี้ผมมาเน้นเรื่องของ Home Use ถ้าเกิดคุณต้องการใช้ที่บ้านเนี่ยคุณก็ต้องสามารถที่จะตัดสินใจเองได้เลือกซื้อเองได้ผมเคยแนะนำไปถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยมันมีร้าน DIY นะครับผมก็สั่ง Cat 6 DIY มาก็เขาจะมีสั่งตัดเป็นเมตรและให้เลือกเลยนะครับซื้อกี่เมตรแล้วก็เขาจะทำแบบนี้มาให้อันนี้คือแบบสำเร็จผมเลือกเป็น Cat 5e ผมก็เลยได้ใส่ขนาดเล็กมานะครับตัวนี้เขาก็จะทำให้สำเร็จเลยเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสามารถสั่งซื้อได้เขาจะแคมป์มาให้เราเรียบร้อยแล้วก็ใส่ฮูดที่เป็นสีน้ำเงินมาให้เป็นหัวอย่างดีทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ทางร้านเขา DIY ให้นะครับสามารถสั่งซื้อตามขนาดที่ต้องการปกติแล้วต้องไม่เกิน100เมตรนะครับทั่วไปนะผมก็สั่งซื้อมาใช้แบบนี้นะครับส่วนกรณีที่เราต้องการใช้ที่บ้านแล้วก็เรารู้ขนาดระยะอยู่แล้วเราก็สามารถสั่งซื้อแบรนด์ต่างๆมาได้ข้อดีของแบรนด์นะครับถ้าเกิดคุณสั่งซื้อแบบไม่ใช่ DIY ตัวเนี้ยมันได้มาแค่นี้แหละตัวนี้ก็แค่นี้แต่ถ้าเกิดคุณสั่งซื้อแบรนด์ต่างๆเช่นยี่ห้อยูกรีนคุณจะได้ตัวปลอกมาด้วยนอกจากความสวยงามนะครับตัวนี้ผมใช้อยู่นะตัวนี้เป็นยูกรีนคุณก็จะได้ปลอกแบบนี้มาเป็นสายข้างในแคท7นะครับแคท7แคท8นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำไมถึงขนาดนั้นเราเหรอได้ความเร็วสูงมาก40กิก10กิกอะไรประมาณนี้ครับก็ตามที่เขาโฆษณาแหละนะครับแต่คุณจะได้ตัวนี้มาด้วยเนี่ยครับจะเป็นปลอกที่สามารถปิดได้พกพาง่ายแล้วตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็จะสามารถปกป้องสนิมได้ปกป้องไอ้น้ำได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยถ้าคุณจะซื้อแบบนี้แนะนำว่าคุณซื้อมาแล้วคุณใช้เลยนะครับก็คือเสียบกับคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้หรือเสียบกับสวิตช์ทิ้งเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ตรงเนี้ยมันโดนอากาศบ่อยๆมันอยู่ข้างนอกครับมันจะเป็นแบบนี้มันจะหม่นสนิมขึ้นนะครับแล้วก็มีฝ้ามีคราบแน่ๆนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังถ้าเกิดคุณไม่ได้เสียบกับสวิตช์เลยหรือวางปล่อยปลายไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสนิมขึ้นนะครับส่วนตัวนี้มีปลอกให้ผมก็ใช้กับคอมนี่แหละครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ผมก็เสียบปลอกเก็บไว้นะครับข้อดีของเขาคือจะเป็นแบบนี้ส่วนตัวล่าสุดที่ผมสั่งมาก็จะมี2ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อเวนตันนะเวนตันก็สวยงามแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแคทซิกซึ่งเหมือนเขา DIY มาให้ครับตัวนี้ก็จะมีปลอกมาให้ทำมาได้สวยงามเนี่ยครับแต่สายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่สายถักมันเป็นสายแลนทั่วๆไปก็ดูแข็งแรงดีสายแลนประมาณนี้ที่เขาเขียนเอาไว้คือตัดมาให้เรานี่แหละครับแต่เขาทำออกมาได้ดีนะครับมีปลอกมาให้ด้วยเวนตันก็ดีครับทดสอบแล้วก็ผมไม่ได้ทดสอบความเร็วสูงมากอะไรนะครับผมทดสอบแค่ Copy ไฟล์ความเร็ว1กิกเนี่ยมันสบายๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าต้องการความเร็วสูงมากกว่านี้
ก็แนะนำอ่านสเปคแล้วก็หาบททดสอบเพิ่มนะครับผมซื้อมาล่าสุดเพิ่งมาส่งหมาดๆเมื่อวานนี้เองก็จะเป็นตัวนี้เป็นสายถักแบนนะครับสวยงามมากเนี่ยครับเป็นสายถักแบนซึ่งในการม้วนเนี่ยมันจะม้วนได้กระชับมือดีตัวนี้10 เมตรนะครับสวยมากแล้วก็ตรงนี้จะมีที่กดรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีครับมีปลอกมาให้ด้วยเนี่ยครับสามารถสวมปลอกได้นะครับเป็นปลอกขนาดมาตรฐานของเขาเลยเป็นรุ่นเดียวกันปลอกขนาดเดียวกันของยูกรีนเหมือนทำออกมาแล้วนะครับเป็นหัวชุดเดียวกันปลอกชุดเดียวกันแต่มีสายถักกลมสายถักแบนเท่านั้นเองตัวนี้เป็นสายถักกลมตัวนี้เป็นสายถักแบนครับแบรนด์ต่างๆก็น่าสนใจครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถสั่งซื้อได้เลยตัวนี้ก็มี10 เมตร20 เมตรเนี่ยมีครับสามารถสั่งมาใช้งานทั่วๆไปในบ้านแต่ว่าจะติดปัญหาอย่างหนึ่งคือพอจะร้อยทอดมาร้อยไม่ได้มันมีหัวมาแล้วนะครับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อก็ลองดูพิจารณาดูว่าตัวเองต้องการใช้สายแบบไหนถ้าเกิดต้องการใช้สายสำเร็จเลยขนาดที่ไม่ต้องร้อยท่อก็สั่งแบบนี้มาก็ได้ในเมืองไทยราคาถูกกว่าแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยลองเทียบราคาดูครับตอนนี้มันราคาเท่ากันแล้วนะผมซื้อมาก็ราคา100 กว่าบาท200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นมาพร้อมหัวสามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับตัวนี้ทดสอบแล้วโอ้จากที่ทดสอบมายี่ห้อยูกรีนนะครับมาดูใกล้ๆตอนเนี้ยสนิมยังไม่ขึ้นรู้สึกว่าเงาดีผมรู้สึกว่ายูกรีนเนี่ยเขาทำได้คุณภาพนะครับเงาวับเลยตรงหัวแต่ตรงนี้ก็อาจจะมีคราบนิดนึงเช็ดก็โอเคครับเช็ดได้เช็ดออกนะครับสวยดีแต่ก็ติดตรงที่มีหัวมาเรียบร้อยแล้วเป็นแบบสำเร็จนี่แหละนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเอามาเสียบจากเต้ามาคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยแบบนี้สำเร็จมันสวยดีครับสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับเต็มที่เลยราคาไม่น่าจะเกิน500ครับรู้สึกว่าตอนนี้สายแลนยี่ห้อต่างๆเนี่ยถูกมากนะครับยี่ห้อเวนตันก็ดียี่ห้อเบซุสก็ดียี่ห้อยูกรีนก็ดียี่ห้ออื่นๆที่ผมไม่พูดถึงก็ดีครับถามว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนขึ้นอยู่ที่ความชอบเลยนะครับว่าคุณชอบแบบไหนลายแบบไหนถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเนี่ยดีหมดขอแค่การรับประกันดีใช้งานเป็นยังไงคืนสินค้าได้ไหมอะไรพวกนี้ครับแต่ต้องระวังด้วยถ้าเกิดเป็น DIY แบบเนี้ยเจอร้านไม่ดีก็ไม่ทดสอบสายแลนมาให้ก็พังก็เสียเวลาเคลมกันคืนสินค้ากันนะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามสนใจต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่อยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะทดสอบแล้วก็มาตอบให้คุณนึกว่าสายแลนก็คือเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างคอมกับอุปกรณ์เน็ตเวิร์กหรือจากเน็ตเวิร์กไปหา NAS ไปหาเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะครับขอแค่สัญญาณเชื่อมถึงกันได้แล้วก็ความเร็วไม่ตกเช่นถ้าเกิดสวิตช์ 1,001 กิกความเร็วก็1 กิกเต็มอย่างเงี้ยครับแค่นั้นก็พอยี่ห้อไหนไม่สำคัญนะครับคุณก็ใช้งานได้ขอแค่สะดวกและราคาคุ้มค่าก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ